ลองจินตนาการว่าคุณคือผู้ปกครองคนสุดท้ายของอาณาจักรที่กำลังจะล่มสลายกองทัพของศัตรูกำลังเข้ามาใกล้เมืองของคุณกำลังถูกปิดล้อมและคุณรู้ดีว่าถ้าคุณถูกจับได้สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าอาจไม่ใช่แค่ความตายแต่คือการถูกนำตัวไปเป็นนักโทษในขบวนชัยชนะของศัตรู 2,000 กว่าปีต่อมาผู้คนทั่วโลกยังจำชื่อของคุณได้แต่กลับไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าร่างของคุณอยู่ที่ไหนนี่คือจุดจบของคลีโอพัตราที่ 7 ราชินีองค์สุดท้ายแห่งอียิปต์ผู้หญิงที่เคยต่อรองกับมหาอำนาจของโลกโบราณและพยายามรักษาอาณาจักรของตัวเองเอาไว้ในช่วงเวลาที่โรมกำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเธอเสียชีวิตในปี 30 ก่อนคริสตกาลและตามบันทึกโบราณเธอกับมาร์คแอนโทนีได้รับการฝังร่วมกันอย่างสมเกียรติแต่วันนี้สุสานนั้นกลับหายไปและคำถามที่นักโบราณคดียังตามหาคำตอบก็คือคลีโอพัตราถูกฝังอยู่ที่ไหนกันแน่ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่ารอบโลกคลังประวัติศาสตร์ฟรีที่ดีที่สุดถ้าพูดชื่อคลีโอพัตราภาพแรกที่หลายคนนึกถึงอาจเป็นหญิงงามผู้ใช้เสน่ห์ล่อลวงชายผู้ยิ่งใหญ่ของโรมแต่ภาพนั้นอาจทำให้เราเข้าใจผู้หญิงคนนี้ผิดไปมากเพราะคลีโอพัตราไม่ได้เป็นเพียงตัวละครในเรื่องรักสามเศร้าเธอคือผู้ปกครองคนสุดท้ายของราชวงศ์ปะโตเลมีราชวงศ์เชื้อสายกรีกมาซิโดเนียที่ปกครองอียิปต์มานานเกือบ3 ศตวรรษและตลอดชีวิตของเธอต้องอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ทางการเมืองที่อันตรายที่สุดครั้งหนึ่งของโลกโบราณโรมกำลังขยายอำนาจอียิปต์กำลังเผชิญปัญหาภายในและคลีโอพัตราต้องตัดสินใจครั้งแล้วครั้งเล่าว่าจะร่วมมือกับใครจะเชื่อใครและจะทำอย่างไรให้อียิปต์ยังคงมีอำนาจของตัวเองต่อไปและในท้ายที่สุดเกมการเมืองนั้นจะพาเธอไปพบกับชาย2 คนที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของเธอไปตลอดกาลจูเลียสซีซ่าร์และมาร์คแอนโทนีคลีโอพัตราเกิดในปี 69 ก่อนคริสตกาลและเมื่อขึ้นครองอำนาจเธอไม่ได้พบกับอียิปต์ที่มั่นคงอย่างที่เรามักจินตนาการกันประเทศกำลังเผชิญความขัดแย้งทางการเมืองและปัญหาทางเศรษฐกิจขณะที่โรมกำลังกลายเป็นมหาอำนาจที่แทบไม่มีรัฐใดในเมดิเตอร์เรเนียนสามารถมองข้ามได้คลีโอพัตราจึงต้องเล่นเกมการเมืองตั้งแต่ยังสาวและหนึ่งในคู่แข่งที่สำคัญที่สุดของเธอคือปะโตเลมีที่ 13น้องชายและผู้ร่วมปกครองของเธอความขัดแย้งรุนแรงขึ้นจนคลีโอพัตราต้องออกจากอเล็กซานเดรียแต่แล้วโชคชะตาก็ส่งผู้เล่นคนใหม่เข้ามาในเกมจูเลียสซีซ่าร์เมื่อซีซ่าร์เดินทางมาถึงอียิปต์ในช่วงสงครามกลางเมืองของโรมคลีโอพัตราตัดสินใจกลับเข้าไปพบเขาและเรื่องราวที่โด่งดังที่สุดเรื่องหนึ่งก็เกิดขึ้นนักเขียนโบราณเล่าว่าเธอถูกลักลอบนำตัวเข้าไปพบซีซ่าร์โดยซ่อนอยู่ในผ้าห่อหรือเครื่องนอนแต่ไม่ว่ารายละเอียดจะเกิดขึ้นอย่างไรสิ่งสำคัญกว่าคือสิ่งที่ตามมาซีซ่าร์สนับสนุนคลีโอพัตราและหลังจากความขัดแย้งทางการเมืองและการสู้รบเธอก็กลับขึ้นสู่อำนาจคลีโอพัตรากับซีซ่าร์มีบุตรชายด้วยกันชื่อปะโตเลมีที่ 15หรือที่รู้จักกันในชื่อซีซาเรียนแต่สำหรับคลีโอพัตราความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงเรื่องส่วนตัวเพราะการสนับสนุนจากซีซ่าร์ช่วยให้เธอรักษาบัลลังก์และรักษาผลประโยชน์ของอียิปต์เอาไว้ได้ชั่วระยะหนึ่งแต่ในโลกการเมืองโบราณไม่มีพันธมิตรใดปลอดภัยตลอดไปในปี 44 ก่อนคริสตกาลจูเลียสซีซ่าร์ถูกลอบสังหารที่กรุงโรมการตายของเขาทำให้โรมเข้าสู่ความวุ่นวายครั้งใหม่และคลีโอพัตราต้องปรับตัวอีกครั้งหลายปีต่อมาเธอได้พบกับมาร์คแอนโทนีหนึ่งในผู้มีอำนาจสำคัญของโรมความสัมพันธ์ของทั้งสองกลายเป็นทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องการเมืองคลีโอพัตราต้องการรักษาอำนาจและผลประโยชน์ของอียิปต์ขณะที่แอนโทนีต้องการทรัพยากรและพันธมิตรสำหรับการเมืองและสงครามของตัวเองทั้งสองมีลูกด้วยกันหลายคนและในช่วงหนึ่งแอนโทนีได้มอบดินแดนบางส่วนและสถานะทางการเมืองให้กับคลีโอพัตราและลูกๆของเธอสิ่งที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่เพียงเรื่องรักระหว่างราชินีแห่งอียิปต์กับแม่ทัพโรมันแต่มันกลายเป็นปัญหาทางการเมืองของโรมเองและชายคนหนึ่งมองเห็นโอกาสที่จะใช้เรื่องนี้ทำลายคู่แข่งของเขาชายคนนั้นคือออกตาเวียน
ออกตาเวียนเป็นคู่แข่งทางการเมืองของแอนโทนีและเขารู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงสนามรบเท่านั้นเขาต้องทำให้ชาวโรมันเชื่อว่าแอนโทนีกำลังทรยศต่อผลประโยชน์ของโรมและภาพของคลีโอพัตราก็ถูกนำมาใช้ในสงครามทางการเมืองนี้เธอถูกนำเสนอในฐานะราชินีต่างชาติที่มีอำนาจเหนือชายชาวโรมันเรื่องราวเหล่านี้มีส่วนสำคัญต่อภาพจำของคลีโอพัตราที่ถูกส่งต่อมาถึงคนรุ่นหลังและในปี 31 ก่อนคริสตกาลทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันในการรบครั้งสำคัญที่แอคเทียมนอกชายฝั่งตะวันตกของกรีซกองกำลังของแอนโทนีและคลีโอพัตราพ่ายแพ้และหลังจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มพังทลายอย่างรวดเร็วพวกเขาถอยกลับสู่อียิปต์แต่รู้ดีว่ากองทัพของออกตาเวียนกำลังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆในปี 30 ก่อนคริสตกาลออกตาเวียนเข้าควบคุมอเล็กซานเดรียแอนโทนีตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองหลังได้รับข่าวที่ผิดพลาดเกี่ยวกับการตายของคลีโอพัตราและตามเรื่องเล่าของพลูทาร์กเขาถูกนำตัวไปยังสุสานของคลีโอพัตราก่อนเสียชีวิตที่นั่นส่วนคลีโอพัตราเองก็ต้องเผชิญกับทางเลือกที่แทบไม่มีทางออกหากเธอถูกนำตัวไปกรุงโรมเธออาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของขบวนชัยชนะของออกตาเวียนเรื่องราวโบราณเล่าว่าเธอเลือกจบชีวิตของตัวเองนักประวัติศาสตร์ในเวลาต่อมามักเชื่อมโยงการตายของเธอกับงูพิษอัสแต่รายละเอียดที่แน่นอนยังไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างเด็ดขาดสิ่งที่เรารู้แน่นอนกว่าคือคลีโอพัตราเสียชีวิตในปี 30 ก่อนคริสตกาลด้วยวัยประมาณ 39 ปีและการเสียชีวิตของเธอไม่ได้หมายถึงแค่การตายของราชินีคนหนึ่งเพราะหลังจากนั้นอียิปต์ก็ถูกผนวกเข้าเป็นดินแดนภายใต้การปกครองของโรมและราชวงศ์ปโตเลมีก็สิ้นสุดลงแต่ตรงนี้เองเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเพราะคลีโอพัตราอาจแพ้สงครามแต่ตามบันทึกโบราณเธอไม่ได้ถูกทิ้งให้ไร้เกียรติพลูทาร์กเขียนว่าออกตาเวียนอนุญาตให้คลีโอพัตราและแอนโทนีได้รับการฝังร่วมกันในสุสานของคลีโอพัตรานั่นหมายความว่าในช่วงเวลาหนึ่งสุสานของราชินีควรมีอยู่จริงแต่ถ้าอย่างนั้นมันอยู่ที่ไหนนี่คือหนึ่งในปริศนาที่ทำให้เรื่องราวของคลีโอพัตรายังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันเพราะจนถึงวันนี้ยังไม่มีการค้นพบที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นสุสานของคลีโอพัตราหนึ่งในเหตุผลที่การค้นหายากมากคืออเล็กซานเดรียในปัจจุบันไม่ใช่อเล็กซานเดรียในยุคของคลีโอพัตราตลอดเวลาหลายร้อยปีชายฝั่งของเมืองได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวสึนามิการทรุดตัวของพื้นดินและการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลบางส่วนของย่านพระราชวังโบราณจึงจมลงใต้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและนักโบราณคดีได้ค้นพบโครงสร้างโบราณจำนวนมากใต้น้ำบริเวณชายฝั่งอเล็กซานเดรียดังนั้นการตามหาสุสานของคลีโอพัตราจึงไม่ใช่เพียงการเดินเข้าไปในทะเลทรายแล้วค้นหาห้องหินหนึ่งห้องแต่เป็นการพยายามสร้างภาพเมืองโบราณขึ้นมาใหม่จากเศษซากที่กระจายอยู่ทั้งบนบกและใต้ทะเลแต่มีนักโบราณคดีคนหนึ่งที่เชื่อว่าเราอาจกำลังมองหาผิดที่เธอคือแคทลีนมาร์ติเนสนักโบราณคดีชาวโดมินิกันซึ่งเริ่มค้นหาเบาะแสของสุสานคลีโอพัตราที่ทาโปซิริสมักนาตั้งแต่ปี 2005 สถานที่แห่งนี้อยู่ทางตะวันตกของอเล็กซานเดรียและเกี่ยวข้องกับเทพโอซิริสและไอซิสซึ่งมีความสำคัญอย่างมากต่อโลกความเชื่อของอียิปต์โบราณและนี่คือจุดที่ทฤษฎีของมาร์ติเนสน่าสนใจเพราะคลีโอพัตราเคยเชื่อมโยงภาพลักษณ์ของตัวเองเข้ากับเทพีไอซิสหากเธอต้องการสร้างสถานที่พักผ่อนสุดท้ายที่มีความหมายทางศาสนาทาโปซิริสมักนาจึงเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เธออาจพิจารณาได้แต่นี่คือสมมุติฐานไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่พิสูจน์แล้วและมาร์ติเนสต้องใช้เวลาหลายปีค้นหาหลักฐานเพื่อสนับสนุนแนวคิดนี้การขุดค้นที่ทาโปซิริสมักนาให้ผลลัพธ์ที่น่าสนใจจริงๆทีมพบเหรียญและวัตถุจำนวนมาก
รวมถึงหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญในช่วงยุคปโตเลมีและในปี 2022 มีการประกาศการค้นพบอุโมงค์หินใต้ดินขนาดใหญ่ความยาวที่รายงานไว้ประมาณ 1.3 กิโลเมตรและบางส่วนอยู่ในสภาพที่มีน้ำทะเลท่วมถึงภายในมีภาชนะและเศษเครื่องปั้นดินเผาที่เชื่อมโยงกับยุคปโตเลมีแต่สิ่งสำคัญคืออุโมงค์ไม่ใช่สุสานคลีโอพัตราและไม่มีหลักฐานโดยตรงที่ยืนยันว่าร่างของราชินีอยู่ที่นี่นี่คือจุดที่ต้องแยกระหว่างสิ่งที่ค้นพบกับสิ่งที่เราหวังว่าจะค้นพบแล้วในปี 2025 การค้นหาก็ได้เบาะแสใหม่อีกครั้งทีมของมาร์ติเนสร่วมกับนักสำรวจทางทะเลบ๊อบบาลาดสำรวจพื้นที่ใต้น้ำใกล้ทาโปซิริสแมกนาและพบโครงสร้างที่ดูเหมือนมนุษย์สร้างขึ้นรวมถึงเสาพื้นผิวหินที่ได้รับการขัดเรียบแอมโฟราและสมอเรือหลักฐานเหล่านี้ทำให้นักวิจัยเสนอว่าบริเวณดังกล่าวอาจเคยเป็นท่าเรือโบราณที่เชื่อมโยงกับทาโปซิริสแมกนาและอาจมีบทบาทในช่วงเวลาที่คลีโอพัตรายังมีชีวิตอยู่แต่การพบท่าเรือไม่ได้หมายความว่าเราพบสุสานของคลีโอพัตรามันเพียงช่วยให้เราเห็นภูมิทัศน์ของโลกที่เธอเคยอาศัยอยู่ชัดขึ้นและทำให้คำถามเดิมกลับมาน่าสนใจอีกครั้งถ้าบริเวณนี้เคยเป็นศูนย์กลางสำคัญจริงแล้วสิ่งที่ยังซ่อนอยู่ใต้ดินและใต้ทะเลคืออะไรและนี่คือสิ่งที่ทำให้ปริศนาของคลีโอพัตรายังไม่จบถ้าสุสานของเธออยู่ในอเล็กซานเดรียมันอาจได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของชายฝั่งและแผ่นดินไหวถ้าอยู่ที่ทาโปซิริสแมกนามันอาจยังซ่อนอยู่ในพื้นที่ที่ยังขุดค้นไม่หมดหรือถ้าโชคร้ายที่สุดสุสานนั้นอาจถูกทำลายไปแล้วโดยธรรมชาติหรือการเปลี่ยนแปลงของเมืองตลอด 2,000 ปีที่ผ่านมาแต่สิ่งที่เรารู้คือคลีโอพัตราเคยมีชีวิตจริงเธอปกครองอียิปต์จริงเธอต่อรองกับมหาอำนาจโรมันจริงและเธอเสียชีวิตในช่วงเวลาที่อียิปต์กำลังเปลี่ยนจากอาณาจักรอิสระไปเป็นส่วนหนึ่งของโลกโรมันส่วนสุสานของเธอยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโบราณคดีบางทีวันหนึ่งนักโบราณคดีอาจเปิดห้องหินที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนและพบชื่อของราชินีองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ปโตเลมีอยู่บนผนังหรือบางทีสิ่งที่เราตามหามานานกว่า 2,000 ปีอาจถูกธรรมชาติกลืนหายไปจนไม่เหลืออะไรให้ค้นพบเลยก็ได้และบางทีความน่าสนใจที่สุดของประวัติศาสตร์อาจไม่ใช่การที่เรามีคำตอบทุกอย่างแต่คือการที่เรายังมีคำถามที่ดีพอจะทำให้มนุษย์ออกเดินทางตามหาความจริงต่อไปแล้วคุณล่ะคิดว่าสุสานของคลีโอพัตรายังอยู่ที่ไหนสักแห่งรอการค้นพบหรือมันหายไปตลอดกาลแล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ฝากติดตามเรื่องเล่ารอบโลกคลังประวัติศาสตร์ฟรีที่ดีที่สุดไว้แล้วไปเปิดหน้าประวัติศาสตร์ด้วยกัน